1พอดีว่าเราจะมาทำความรู้จักกับนกแก้วกันนกแก้วเนี่ยเป็นสัตว์ที่มันเป็นนกแก้วที่มีลวดลายสีสันสวยมาก 1. นกแก้วมันจะชอบอยู่อาศัยตามป่าจังเกิลเราจะปล่อยให้ดูเช่นเราปล่อยมามันก็จะบินไปแล้วถ้าเราลองปล่อยอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะมันเอานกแก้วนี้เป็นนกแก้วอาศัยตามป่าจังเกิลมันก็บินกันไปอย่างนี้นกแก้วปล่อยร้ายกันไปหน่อยดีว่าเราได้รู้จักนกแก้วกันแล้วนกแก้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้มีสีสันลวดลายสวยๆโอเคเราก็จะมีประมาณแค่นี้สำหรับในการพูดนี้นกแก้วจะสวยมากเลยโอเคไปแล้วบ๊ายบาย